สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้มารีวิวนะครับใช้งานนะครับเป็นน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับจากใน Shopee เลยนะครับใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผลที่ได้เป็นยังไงตามผมมาเลยครับลองดูดิครับว่ามันจะใช้งานได้ดีไหมนะครับกับแบตเตอรี่ที่หมดสภาพแล้วนะครับเรามาเทสค่ากันก่อนเลยครับเทสค่านะครับวัดได้ตอนก่อนใช้นะครับ10.5 โวลต์ครับมีความต้านทานที่600มิลลิโอห์มนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มี CTA ที่2เองครับ2นี่สตาร์ทอะไรไม่ติดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาลองเติมน้ำยาแล้วลองชาร์จแบตเตอรี่ดูนะครับชาร์จทิ้งไว้ว่าประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันครับแบตเตอรี่ลูกนี้เป็นแบบ maintenance ฟรีนะครับไม่ต้อง maintenance นะฮะดูง่ายแต่ว่าอายุการใช้งานก็ไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะครับนี่ใช้มา4 ปี 5 ปีแล้วนะครับของยี่ห้อนี้นะครับมันเพิ่งมาเดี้ยงแล้วนะครับเพิ่งมาอยู่ดีๆก็ไปเลยนะครับเนี่ยครับข้างขวดเนี่ยเขาเขียนว่าเติมเซลล์ละ5 ซีซีนะครับผมก็เติมเลยนะครับเซลล์5 ซีซี2 3 4 5 ซีซีนะครับเซลล์ละ5 ซีซีนี่ครับ1 ขวดใช้ได้ประมาณ6 ช่องเนี่ยนะครับใช้ได้ประมาณ6 ช่องเหลือนิดหน่อยนะครับคราวนี้เราก็ต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับรอให้ทำปฏิกิริยาแล้วก็เอาไปชาร์จนะครับไปลองชาร์จดูว่ามันสามารถกลับมาได้จริงไหมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วผลมันก็อาจจะไม่100%นะครับขึ้นอยู่กับสภาพแบตเตอรี่ด้วยสภาพเซลล์ด้วยนะครับบางทีเซลล์มันขาดเซลล์มันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับแต่เหมือนว่าจะชาร์จได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับมันก็เต็มแล้วมีค่าแรงดันนะครับ13.18นะครับแล้วก็ค่าความต้านทานเนี่ยเหลือ 8.89 มิลลิโอห์มนะครับค่อนข้างน้อยลดลงเยอะเลยนะครับจากตอนที่ยังไม่ได้เติมไปนะฮะแล้วดู CTA นะครับCTA มีอยู่352นะครับก็ดีขึ้นมาครับนิดนึงนะครับอาจจะลองพอนำไปสตาร์ทได้นะครับสักครั้ง2 ครั้งน่าจะนั่นนะครับก็ต้องลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถกันครับก็นำมาประกอบนะครับลองเทสดูกับรถตอนแรกเนี่ยสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับสับแป๊กเลยดูจากค่า CTA แล้วเนี่ยมันก็พอจะขึ้นมานะครับแต่อาจจะไม่เต็มที่เต็มบริบูรณ์ไม่ถึง500นะครับแต่ว่าก็มา300กว่าก็โอเคอยู่พอจะได้นะครับเราลองไปสตาร์ทรถดูครับโอ้สตาร์ทได้เลยครับสตาร์ทได้เลยนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดเหมือนกันเดี๋ยวลองดูใหม่ใช้ได้เลยครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจสินค้าก็ใน Shopee เลยนะครับขอบคุณครับ